สวัสดีค่ะโบจูวันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศงานรุดยอมปี 2518 เขาจะมีการแข่งขันเรือกันค่ะจากซามาโรไปอีกเมืองหนึ่งเนาะเขาข้ามทะเลไปอะค่ะนะคะเขาจะจัดช่วงประมาณตุลาถึงพฤศจิกาต้นพฤศจิกาปลายตุลาถึงต้นพฤศจิกานะคะเราไปชมบรรยากาศกันค่ะเป็นการแข่งเรือเขาจัดมาแล้ว40 ปีปีนึงจะจัด1 ครั้งนะคะไปชมกันเลยค่ะไปเลย ความสวยงามของเรือรูทดูโรมเป็นการแข่งขันเรือที่อาศัยกระแสลมในการขับเคลื่อนเท่านั้นนะคะผู้แข่งขันเขาจะแล่นเรือมาจอดไว้ที่ท่าเรือซามาโรคือจุดสตาร์ทการแข่งขันอยู่ที่นี่ค่ะเขาก็ทยอยเอาเรือเข้ามาจอดกันนะคะการแข่งขันเขาก็จะเริ่มจากซามาโรไปถึงปวงอพิกเกาะกวดลุกนะคะระยะเวลาในการแข่งขันก็จะประมาณ1 สัปดาห์แล้วแต่สภาพอากาศถ้าอากาศไม่ดีก็จะเกินสัปดาห์ไปนะคะค่ะและช่วงก่อนการแข่งขันน่ะเรือเขาทยอยเข้ามาจอดที่ท่าต้นทางก็ที่ซามาโรท่าเรือที่ซามาโรพวกเราหรือคนที่ต้องการจะชมเรือเนี่ยก็สามารถมาชมความสวยงามของเรือได้เต็มที่ในช่วงเวลาเหล่านี้ซึ่งเราก็มากับเขาด้วยคือเราก็เพื่อนป๊าเนี่ยเขาก็จะมาเยี่ยมเราช่วงนี้เราก็เลยพาเขามาด้วยผู้คนเยอะมากเลยแน่นแออัดมากๆเลยอ่ะเขาสรุปแล้วคนไปเนี่ยประมาณ2 ล้านกว่าคนเลยนะคะไปดูงานเนี้ยเพราะว่านั้นปีหนึ่งจะมีหนหนึ่งที่จะแข่งแบบนี้แล้วก็มันก็มีความสวยงามมากๆที่เราจะได้เห็นนะคะเราสามารถพูดคุยกับคนขับเรือได้ด้วยมันจะสวยมากเพราะเรือที่เขาเอามาแข่งอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเขาจะไม่ค่อยมีการแข่งกันหรอกเพราะว่ามันใช้ต้นทุนสูงนะคะคนขับเรือเนี้ยคือเรือ1 ลำจะมีคนขับเรือแค่คนเดียวส่วนใหญ่นะคะกินนอนอยู่ในเรือเลย1 สัปดาห์ค่ะนะคะแล้วดูความสวยงามของเรือนี้เขามาจอดเทียบท่าไว้นะคะรอที่จะถึงวันสตาร์ทนะคะสวยมากค่ะโอ้นี่ก็สวยจริงๆต้องมาดูแล้วก็คือทะเลมันก็สวยงามในตัวของมันอยู่แล้วแล้วทะเลที่มีเรือด้วยเนี่ยโอ้สุดยอดแล้วเรือนี่เขาก็ใช้กระแสลมอย่างเดียวสวยงามมากๆค่ะเราก็ดูกันตั้งแต่กลางวันไปยันทั้งวันนะคะเราเดินก็ได้ทั้งวันเพราะว่าเดินไปคุยไปกับคนขับเรือมันก็สนุกดีค่ะแล้วก็พูดคุยกับเขาได้ว่าเรือลำนี้แล่นด้วยความเร็วเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเรือบางลำเนี่ยคือแล่นเร็วกว่ารถอีกอะค่ะเราก็มันมหัศจรรย์เนาะเรือใช้แค่กระแสลมเขาไม่ใช้เครื่องยนต์นะคะเรือเนี้ยเราก็มีความสุขโอ้แล้วเขาก็อยู่บนท้องทะเลเขาก็เล่าให้ฟังนะคะอยู่บนท้องทะเลก็เวิ้งว้างกลางคืนก็ต้องขับเรือไปด้วยอะค่ะจะนอนอยู่บนเรือเป็นสัปดาห์นะคะระยะเวลาการแข่งขันเนี่ยนะคะพอเราอยู่จนถึงพบเพลเลยมันสวยด้วยอะค่ะได้เห็นวิวสวยงามเรือเขาก็มาจอดแล้วก็มากินข้าวมารับประทานอาหารร่วมกันทางซามาโรเขาก็จัดเลี้ยงนะคะจัดเลี้ยงพวกผู้แข่งขันนะคะค่ะมันสวยงามมากๆชอบค่ะชอบมาอยู่ที่นี่ทุกเทศกาลเราไม่เคยพลาด ขาดเราไม่ได้ค่ะเราก็ได้ติดตามชมเรือแข่งเนาะประจำปีของซามาโรเขาเนี่ยที่นี่ก็จะมีอะไรเยอะแยะเลยแต่ละเทศกาลค่ะก็เราก็จะเอามาให้ชมกันนี่เนาะค่ะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ
และอย่าลืมกดติดตามให้นะคะ เราก็จะมีมาให้ชมนี่นะคะรถเรืออะไรมากมาย เรายังมีอีกนะมีที่ท่องเที่ยวที่จะให้ดู แต่เรายังออกนอกสมาโลไม่ได้ออกนอกรอบเมืองเรายังไม่ได้เลยค่ะยังมีอีกเยอะแยะที่เราจะให้ชมมาค่ะอย่าลืมติดตามชมกันแล้วกันนะคะค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอ้โห แล้วเจอกันใหม่ค่ะ